ประเทศในบอลข่านเป็นประเทศที่มีภูมิศาสตร์ดินแดนทางด้านตะวันออกเฉียงใต้ของทวีปยุโรปประกอบไปด้วย 11 ประเทศ ได้แก่กรีซ แอลเบเนีย มาซิโดเนีย บัลแกเรีย เซอร์เบีย มอนเตเนโกร บอสเนียแอนด์เฮอร์เซโกวีนา โรมาเนีย โครเอเชีย สโลวีเนีย และฮังการี ถ้าพูดถึงพื้นที่นี้ทุกคนมักนึกถึงชาวเซิร์ฟซึ่งเป็นเชื้อชาติส่วนใหญ่ของคนที่อาศัยอยู่บริเวณนี้และบอลข่านมักจะเป็นจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งต่างๆของยุโรปในต้นศตวรรษที่ 20ออตโต ฟอน บิสมาร์กซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกแห่งจักรวรรดิเยอรมันระหว่างคศ 1871 ถึง คศ 1890 ก็เคยได้ทำนายไว้ว่าทั้งยุโรปจะเกิดสงครามครั้งยิ่งใหญ่เพราะเหตุผลงี่เง่าในบอลข่านแต่หยุดก่อนที่เราจะเริ่มช่วยกดติดตามช่อง History Boy ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ประวัติศาสตร์ของสงครามบอลข่าน ในคศ 1912 ประเทศบัลแกเรียที่เพิ่งได้รับอิสรภาพจากจักรวรรดิออตโตมันที่อ่อนแอลงเรื่อยๆจนได้ฉายาว่าคนป่วยแห่งยุโรปโดยได้รับความช่วยเหลือจากรัสเซียโดยมี 4 ประเทศได้แก่บัลแกเรีย เซอร์เบีย มอนเตเนโกรได้สร้างกลุ่มที่มีชื่อว่า Balkan League โอ้และอย่าลืมสมาชิกคนที่ 4 อย่างกรีซด้วยล่ะโดยเป้าหมายของพวกเขาคือต้องการพื้นที่ที่หลงเหลือของจักรวรรดิออตโตมันที่อยู่ในยุโรปซึ่งมีพลเมืองที่มีเชื้อชาติของประเทศตนอาศัยอยู่และนี่ก็เป็นเหตุผลหลักของการเกิดสงครามในครั้งนี้ก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงสงครามเราลองมาดูขนาดกองทัพบกของแต่ละประเทศกันก่อนดีกว่าสำหรับกองกำลังของฝ่ายพันธมิตรบอลข่านมอนเตเนโกรมีขนาดกองทัพพร้อมรบทั้งสิ้น 35,000 นายซึ่งเล็กที่สุดกรีซมีกองทัพบก 115,000 นายเซอร์เบียมีกองทัพ 220,000 นายและบัลแกเรียนั้นมีกองทัพที่ใหญ่ที่สุดในกลุ่มพันธมิตรด้วยกำลังพลมากกว่า 600,000 นายกรีซนั้นเป็นประเทศที่ไม่ได้มีกองทัพบกเยอะก็จริงแต่ทว่าก็เป็นประเทศเดียวในกลุ่มพันธมิตรที่มีกองกำลังทางน้ำที่สามารถป้องกันการส่งกำลังเสริมของออตโตมันจากแผ่นดินตุรกีมายุโรปได้สงครามนี้เริ่มต้นในวันที่ 8 ตุลาคศ 1912 โดยมอนเตเนโกรประกาศสงครามกับจักรวรรดิออตโตมันหลังจากนั้นพันธมิตรที่เหลือก็ประกาศสงครามตามมาเช่นกันกองทัพของมอนเตเนโกรและเซอร์เบียร่วมกันเปิดฉากสงครามอย่างเต็มตัวด้วยการยึดเมืองพริสตินาหลังจากนั้นกองทัพร่วมของเซอร์เบียกับบัลแกเรียก็เข้าไปในพื้นที่ราโดวิชของออตโตมันแต่การโจมตีด้านทั้งสองของเหล่าพันธมิตรบอลข่านก็เทียบไม่ได้กับยุทธภูมิหลักซึ่งก็คือการโจมตีของบัลแกเรียเพื่อยึดชิงเมืองเอเดรียโนเปิลเป็นเมืองที่มีความสำคัญกับจักรวรรดิออตโตมันเป็นอย่างมากเพราะเคยเป็นเมืองหลวงของออตโตมันก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นเมืองคอนสแตนติโนเปิลในคศ 1453 เกิดการต่อสู้อันดุเดือดในแนวรบนี้แต่ออตโตมันกลับพ่ายแพ้อย่างใหญ่หลวงเกิดสมรภูมิทั้งสองที่นองเลือดที่สุดของสงครามนี้อย่างการต่อสู้แห่งเคิร์คิลิสในวันที่ 24 ตุลาคม 1912 และการรบแห่งโลเซนกราดในวันที่ 28 ตุลาคม 1912 ซึ่งจบลงด้วยชัยชนะของบัลแกเรียทั้งคู่กองทัพออตโตมันต้องถอยร่นโดยถูกกองทัพบกที่ 1 และกองทัพบกที่ 3 ของบัลแกเรียตามมาติดๆซึ่งตอนนี้ทหารบัลแกเรียก็ขยับเข้าใกล้เมืองหลวงของจักรวรรดิออตโตมันอย่างอิสตันบูลดังนั้นออตโตมันก็ต้องตั้งรับอย่างเต็มที่ด้วยทุกอย่างที่มีกองทัพบัลแกเรียที่ผ่านศึกหนักมาแต่ต้องเดินทัพมาตลอดก็เหนื่อยล้าก็ไม่สามารถตีกองทัพออตโตมันแตกได้ที่ Battle of Chauchalsa ในวันที่ 17-18 ตุลาคม คศ 1912 หลังจากนี้ฝ่ายบัลแกเรียก็ไม่สามารถพิชิตเข้าไปอิสตันบูลได้จนจบสงครามงั้นเราพอจากสมรภูมิหลักก่อนแล้วมาดูความคืบหน้าของกองทัพกรีกกันบ้างดีกว่าตอนนั้นกองทัพกรีซที่นำมาด้วยพระเจ้าคอนสแตนตินที่ 1 แห่งกรีซซึ่งเป็นกษัตริย์ของกรีซก็ได้โจมตีกองทัพออตโตมันที่ Battle of Giannitsa โดยกรีซได้ชัยชนะอย่างขาดลอยตามมาด้วย Battle of Bisani
ที่กรีซก็ชนะอีกครั้งข่าวดีที่ตามมาก็คือเซอร์เบียทหารเซอร์เบียและทหารมอนเตเนโกรสามารถกำจัดทหารของออตโตมันทางโคโซโวและทางเหนือของมาซิโดเนียได้หลังจากนั้นก็เคลื่อนทัพเข้าไปที่แอลเบเนียออตโตมันที่รู้ว่าตอนนี้มีพื้นที่คุมอยู่ในยุโรปนั้นเหลือน้อยมากและประเทศตนน่าจะแพ้สงครามจึงตัดสินใจยอมแพ้และยุติสงครามบอลข่านครั้งที่ 1ในวันที่30พฤษภาคมคศ1913จบสงครามที่ยาวนานถึง7เดือน3อาทิตย์และ1วันพอจบสงครามแล้วเราลองมาดูผลกระทบของสงครามบอลข่านครั้งที่1กันดีกว่าสำหรับความสูญเสียของฝ่ายพันธมิตรบอลข่านนั้นบัลแกเรียมีทหารเสียชีวิต 65,000 นายเซอร์เบียมีทหารเสียชีวิต 36,000 นายกรีซมีทหารเสียชีวิต 9,500 นายมอนเตเนโกรมีทหารเสียชีวิต 3,500 นายมีทหารผู้เสียชีวิตทั้งสิ้นประมาณ 114,000 คนสำหรับความสูญเสียของฝ่ายจักรวรรดิออตโตมันโดยมีทหารออตโตมันเสียชีวิต 125,000 นายและมีประชาชนล้มตายจากสงครามและความหิวโหยและโรคระบาดกว่า 10,000 คนโดยมีผู้เสียชีวิตฝ่ายจักรวรรดิออตโตมันถึง 140,000 คนหลังจากนั้นก็มีลอนดอนคอนเฟอเรนซ์คศ1912ถึง1913เพื่อมาคุยถึงทางออกและพื้นที่ที่เหล่าพันธมิตรบอลข่านจะได้โดยพื้นที่มากมายในบอลข่านที่เคยเป็นของออตโตมันได้ถูกถ่ายโอนให้กับประเทศที่ชนะสงครามโดยเฉพาะเซอร์เบียบัลแกเรียและกรีซและแอลเบเนียได้รับอิสรภาพหลังจากนั้นประเทศในพันธมิตรบอลข่านก็มีความสุขแต่มีแค่บัลแกเรียที่เป็นประเทศที่มีส่วนร่วมกับสงครามมากที่สุดรู้สึกว่าผลประโยชน์ที่พวกเขาได้จากสงครามนั้นมันน้อยไปแต่ประเทศบัลแกเรียก็ตัดสินใจที่จะไม่ประกาศสงครามและเริ่มวิกฤตของบอลข่านอีกครั้งหนึ่งกับประเทศที่เคยเป็นพันธมิตรของตัวเองอย่าลืมติดตามตอนต่อไปกันนะครับถ้าชอบช่วยกดไลค์วิดีโอนี้ด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมมากๆครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ